สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้มงคลชาแนลจะพาเพื่อนๆมาขี่จักรยานชมภูเขาไฟฟูจิสไตล์ของมงคลชาแนลและแน่นอนว่าสำหรับสถานที่ที่สวยที่สุดสำหรับการดูภูเขาไฟฟูจิก็คือทะเลสาบคาวากุจิโกะและวิธีที่ฮิตที่สุดสำหรับการจะมาเที่ยวรอบทะเลสาบคาวากุจิโกะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนที่สำหรับการท่องเที่ยวและแผนที่แผ่นนี้เพื่อนๆสามารถขอได้ที่ Information ของสถานีรถไฟแผนที่นี้จะบอกเส้นทางการเดินรถชัตเติลบัสประกอบไปด้วยสายสีเขียวและสายสีแดงและด้วยโรงแรมที่ผมพักตั้งอยู่ในเส้นทางเดินรถสายสีแดงผมจึงเลือกปั่นจักรยานท่องเที่ยวตามจุดจอดรถของรถชัตเติลบัสสายสีแดงโดยเริ่มที่ป้ายที่13และปั่นต่อไปจนถึงจุดสุดท้ายคือป้ายที่22ติดตามชมได้เลยครับเริ่มในจุดแรกนะครับจุดนี้เป็นป้ายที่14นะครับเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดที่เขาแนะนำเลยนะครับถ้าใครมาห้ามพลาดนะครับมุมนี้สวยมากผมชอบมากเห็นฟูจิทั้ง2ลูกเลย1ลูกบนบกและอีก1ลูกในน้ำและถ้าเพื่อนๆโชคดีได้มาในช่วงที่ฤดูกาลของใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็บอกได้เลยว่าฟินไปอีกแบบแถมภาพก็สวยเช่นกันเส้นทางการปั่นก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมีอุโมงค์ให้ลอดเป็นบางช่วงปั่นมาสักพักหนึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่ผมแนะนำป้ายที่16ถึง17จะมีแนวต้นเมเปิลที่เปลี่ยนสีแดงสดสวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆมากๆสำหรับสายวิ่งที่ชอบออกกำลังกายถนนเส้นนี้ก็สวยมากเช่นกันและนี่คือฝาท่อระบายน้ำของจังหวัดยามานาชิที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและตอนนี้ผมก็ได้ปั่นมาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือป้ายที่19บริเวณนี้จะมีที่สำหรับจอดจักรยานโดยเฉพาะด้วยจุดนี้จะระบุไว้ในแผนที่ว่า Maple Corridor เป็นทางเดินริมคลองน้ำที่มีต้นเมเปิลตลอด2ข้างทางเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆ
ชมต้นแปะก๊วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาวากุจิโกะนะคะ นี่ค่ะต้นแปะก๊วยนะคะ ลูกเขาก็หล่นลงมาเต็มเลยที่ผลต้นก็จะมีลูกแปะก๊วยสีส้มๆเต็มเลยผลก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่กลมๆสีส้มๆอันนี้ใบค่ะใบแปะก๊วยของแท้นี่เห็นไหมคะเพิ่งเคยเห็นของจริงก็วันนี้แหละค่ะสวยมากสวยมากแปะก๊วยอากาศดีๆบรรยากาศดีๆวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับและแล้วผมก็เดินทางมาเจอกับต้นลูกพลับสดซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยความตื่นเต้นพวกเราจึงเข้าไปถ่ายรูปกับต้นลูกพลับญี่ปุ่นวันนี้อากาศดีจริงๆขนาด 9 โมงเช้าแล้วยังไม่มีแดดเลยอุณหภูมิช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาตอนนี้ผมปั่นมาถึงจุดสุดท้ายแล้วอยู่ที่ป้าย 22 บริเวณนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากที่สุดจุดหนึ่งซึ่งจุดนี้เรียกว่าสวนโออิชิพาร์คเหมาะสำหรับการถ่ายรูปให้วิวด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิและมีทะเลสาบอยู่ตรงกลางนอกจากสวนโออิชิพาร์คแล้วด้านข้างของสวนนี้ยังมีร้านคาเฟ่ที่มีของฝากขนมจำหน่ายอีกเยอะเลยเช้านี้ผมไม่ได้แวะเข้าไปก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมาโชว์ให้เพื่อนๆดูเป็นยังไงล่ะครับแค่จักรยานคันเดียวก็ทำให้เพื่อนๆเที่ยวอย่างมีความสุขได้รอบทะเลสาบคาวากุจิโกะในขากลับที่ผมกำลังกลับมาฟูจิซังได้ถูกเมฆหมอกบดบังจนแทบมองไม่เห็นและนี่คือเสน่ห์ของฟูจิซังถ้าเพื่อนๆมาก็ขอให้ทุกคนโชคดีและได้เจอฟูจิแบบเต็มๆเหมือนผมนะครับท้องร้องแล้วขอกลับไปกินข้าวเช้าที่โรงแรมก่อนถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ